ถั่วป่นค่ะหอมเจียวที่เราเจียวเองหอมๆยั่วๆเลยค่ะผงนัวใบชีหอมอันนี้เราจะกินใส่แต่ลูกชิ้นนะคะโคนลูกชิ้นหมูค่ะเสร็จแล้วตามด้วยน้ำตกแบบเข้มข้นว้าวลูกพี่น้องน่ากินบ่อีกนิดนึงว้าไปกินกันเลยค่ะมาค่ะก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่น้องค่ะก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆค่ะนี่ก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆสดใส่กับฝนลิ้นค่ะพี่น้องมีแคบหมูไม่ได้กินใส่แต่ลูกชิ้นเอาแคบหมูใส่พอนี่ก็จะเป็นผักนะคะโหระพาถั่วสลัดกะปิกับพริกสดๆค่ะมาค่ะฟาดกันเลยวันนี้เขาจะบ่ปรุงเผ็ดนะคะจะไม่กินกับบักพริกสดกับกะปิค่ะโหระพาเกิดแล้วพริกขี้หนูหน่อย
เพิ่นผู้เพิ่นเคยเห็นว่าป้องกันไว้ป้าพ่อเงี้ยพูดเฮามาไปเอาอันขยะไปสุมนะสุมบนทางคุณแม่ฝากสายไฟไปทางเตาถ่านเฮาคุณแม่อัน มันสิคำข่อยสิเมียบ้านตะเว้นนี่มื้อนี้ข่อยไปเฮ็ดอันแกงผักหวานว่าซั่นดอกไปแล้วก็ย่างก็เบิ่งว่าหน่อยก็น่าวางสิไปแล้วก็ย่างไปทางพุ่นเนาะก็ย่างไปนี่ไปญี่ปุ่นซองไปไม่ยังบ่แม่น้องมันสิเอเล่อยู่นั่นพาเจียมดากมันพา ไปเบิ่งแม่นอีหลีเลยให้อีสาโทรเอาพอเห็นลุงหน่อยไปมันเลยลุกขึ้นมันก็เลยย้อนโตกต้นเฟียดไปเฟียดมาจังซี่บัดนี้ลุงหน่อยก็โจมย่างไปแต่ก็โจมไปแล้วแม่ไปแต่ไปท่ายอย่างนี้เด้ตอนนั้นสาวเอาไปเปิดคุณย่างไว้ตรงต้นนี่บ่นะบ่า ตัวออกลูกโซเลียงน้องทำยังไงกินแต่ผู้เดียว มาแม่ กินอะไรหมูเบิ่งน้ำ ลู เนี่ย กค้ากำลังวางอยู่นี่ ไม่ต้องเป่าหรอกใช่ยังใช่แล้วหมดแล้ว ปลาก็หยอดที่เตียงนี่ก็คุณยกมาตากไปเผาไปในลิ้นตากไปในลิ้นตายว่าอย่า เผ็ด เดี๋ยวลงไปเรียนขึ้นก็กับพวกการที่ลงไปเพราะว่าในหยามันหลาย เอาโต๊ะนั่นออกไปย่างสิกุ้ง ในหยาลูกเนี่ย โต๊ะนั่นออกไปย่างสิ ไปตาจิตไปเข้าไม่อยากกินเนี่ย อ่ะ วันหลงก็เป็นลิ้นฟ้าลิ้นไม้ทำแต่นั้นนี่ละบางตัวแซ่บโอ้ยผมไม่กินข้าวกูไปทำหุ้งกินดีกว่ากิน ที่เราบอกเจ้าเบิ้งลูกค้าเอามาฝากข่อยมาเล่นฝากอย่างกับก๋วยเตี๋ยวพันนะแซ่บพอดีป่ะเนี่ยทำแซ่บพอดีเลย แซ่บไป ไปดีเบี้ยบ่นี่ ก็จะมาพิจารณาอย่างไรว่าอะไรมันกินเขายิ้มแล้วเขาแบบเขาไปทำหุ้งกินเลยกินแล้วทำหุ้งก็แซ่บเนี่ย มันไปเลยเลยมันเยอะผมมันล้ำมาสิ ผมอำลาเป็นอย่างกับปล่อยเนื้อ